วันนี้มีเมนูยำปูครับนี่ยำปูทะเลครับวันนี้ยำปูครับแกะอันนี้ออกแล้วก็ล้างมันครับไหนมันอร่อยเลยครับเนี่ยตัวแซ่บๆเลยมันเนี่ยขามันออกถอดขายำปูครับยำปูทะเลแซ่บอะไรไม่มีมันก็ไม่เอาเมนูสุดยอดเลยครับนี่เมนูยำปูแซ่บเลยซิมแล้วจะติดใจครับนี่มันตัวแซ่บเลยมันเนี่ยแกะขาครับแกะขาปรุงยำปูครับมีหอมแดงมีผักชีครับนี่ผักชีแขกครับรสดีปลาร้าน้ำมะนาวพริกป่นผงชูรสน้ำตาลครับยำปูแซ่บใส่รสดีลงไปนิดหนึ่งพอครับเดี๋ยวพอใส่ปลาร้าลงไปน้ำมะนาวตามด้วยพริกป่น
อ้อยฉุนมากพริกใส่หอมแดงลงไปครับใส่ผักชีลงไปเสร็จแล้วคนนี่เสร็จเรียบร้อยเสร็จด้วยครับเสร็จเรียบร้อยครับเมนูยำปูทะเลครับนี่